house บ้าน apartment apartment room ห้อง kitchen ห้องครัว bathroom ห้องน้ำ bedroom ห้องนอน living room ห้องนั่งเล่น hallway ทางเดิน balcony ระเบียง garden สวน table โต๊ะ chair เก้าอี้ sofa โซฟา bed เตียง wardrobe ตู้เสื้อผ้า shelf ชั้นวางของ nightstand โต๊ะข้างเตียง armchair เก้าอี้นวม dresser ตู้ลิ้นชัก mirror กระจก refrigerator ตู้เย็น stove เตา oven เตาอบ microwave microwave sink อ่างล้างจาน knife มีด spoon ช้อน fork ซ่อม plate จาน cup ถ้วย door ประตู window หน้าต่าง floor พื้น ceiling เพดาน lamp โคมไฟ light แสง carpet พรม curtain ผ้าม่าน washing machine เครื่องซักผ้า vacuum cleaner เครื่องดูดฝุ่น library ห้องสมุด laundry room ห้องซักผ้า playroom ห้องเล่น patio ลานบ้าน office สำนักงาน entryway ทางเข้า backyard สวนหลังบ้าน fence รั้ว garage โรงรถ workshop ห้องทำงาน storage room ห้องเก็บของ attic ห้องใต้หลังคา basement ห้องใต้ดิน air conditioner เครื่องปรับอากาศ boiler เครื่องทำน้ำร้อน closet ตู้บิวอิน